คุณเคยสงสัยไหมว่ากลิ่นเน่าเหม็นที่ลอยมาตามลมหนาวชายแดนมันคือซากสัตว์หรือคือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยินคืนนี้เราจะพาคุณเข้าสู่พรมแดนที่ความตายถูกปฏิเสธเมื่อร่างทหารเขมรนับร้อยแหลกสลายใต้ฝนเหล็กแต่แผ่นดินแม่กลับลบชื่อพวกเขาหายไปจากบัญชีคนตายเตรียมความตื่นเต้นและน่ากลัวกับตำนานกองทัพสัมภเวสีไร้หน้าและคำสาปมัจจุราชสีดำที่ภูมะเขือเรื่องจริงที่น่ากลัวยิ่งกว่านิยายเพราะคนตายยังเดินกลับบ้านไม่ได้ท้องฟ้าสีดำเหนือเขาพระวิหารไม่ได้มืดเพราะเมฆฝนแต่มันมืดเพราะฝูงอีกาที่มารอรับขวัญวิญญาณเร่ร่อนยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าที่ขนลุกที่สุดในกัมพูชาเมื่อทหารเลวนอนตายอย่างอนาถในป่าแต่ทหารยศใหญ่กลับมีงานศพหรูหราความแค้นที่สั่งสมจนกลายเป็นคำสาปส่งตรงถึงเมืองหลวงคืนนี้เงาที่ยืนอยู่หลังคุณอาจเป็นทหารที่กำลังตามหาชื่อของตัวเองก็ได้ตั้งใจฟังให้ดีเพราะความตายครั้งนี้มีเรื่องราวที่คนเป็นไม่ยอมบอกคุณนรกหรือเปรตที่บ้านสามหลังคำเตือนเนื้อหามีความรุนแรงเกี่ยวกับสภาพศพและบรรยากาศที่กดดันทางจิตใจธันวาคม 2568 ลมหนาวที่พัดกระโชกผ่านแนวสันเขาบรรทัดมิได้นำมาเพียงความเยือกแต่มันหอบเอามวลอากาศแห่งความตายที่หนาทึบจนแทบสำลักมาด้วยที่ฐานปฏิบัติการบ้านสามหลังทหารพรานไทยต้องใช้ผ้าชุบน้ำมันก๊าซปิดจมูกตลอดเวลาเพราะกลิ่นที่ลอยมาจากแนวป่าด้านหน้านั้นไม่ใช่แค่กลิ่นศพเน่าเปื่อยธรรมดาแต่มันคือกลิ่นคาวเลือดที่ผสมกับกลิ่นน้ำเหลืองหมักหมมและกลิ่นปูนขาวที่ทำปฏิกิริยากับของเหลวจากซากศพจนส่งกลิ่นฉุนแสบจมูกเหมือนสารเคมีพิษพื้นดินบริเวณนั้นกลายเป็นสีดำคล้ำดินเลนชุ่มโชกไปด้วยของเหลวจากร่างกายมนุษย์ที่ซึมออกมาไม่หยุดหย่อนแม้จะโรยปูนขาวทับไปนับร้อยกระสอบแต่เพียงข้ามคืนปูนขาวสีขาวโพลนก็จะถูกย้อมจนกลายเป็นสีน้ำตาลแดงด่างพร้อยราวกับผืนดินกำลังขับเลือดเสียออกมาประจานความโหดร้ายสัญญาวิปลาสไม่มีศพไม่มีปัญหาเบื้องหลังกลิ่นคาวคลุ้งนี้คือคำสั่งที่เย็นชายิ่งกว่ามัจจุราชจากศูนย์บัญชาการของประเทศเพื่อนบ้านเมื่อฝ่ายไทยพยายามประสานส่งคืนชิ้นส่วนร่างที่เก็บกู้มาได้ตามหลักมนุษยธรรมเสียงตอบรับจากวิทยุสื่อสารกลับราบเรียบไร้อารมณ์ยืนยันตามเดิมพิกัดนั้นไม่มีกำลังพลของเราสิ่งที่พวกคุณพบไม่ใช่ทหารกัมพูชามันคือซากสิ่งของนิรนามนี่คือการลอกเลียนแบบนโยบายลบวิญญาณจากสมรภูมิรัสเซียยูเครนที่โหดเหี้ยมที่สุดเมื่อรัฐตีค่าเงินชดเชยและภาพลักษณ์ผู้นำสูงกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การปฏิเสธศพคือการประหยัดงบประมาณมหาศาลและคือการลบประวัติศาสตร์ความพ่ายแพ้เมื่อกฎหมายระบุว่าพวกเขายังไม่ตายแค่สูญหายพิธีกรรมทางศาสนาจึงเริ่มไม่ได้หลุมฝังศพจึงไม่มีและที่น่าพระพึงกลัวที่สุดคือประตูนรกของแผ่นดินแม่ได้ปิดตายใส่หน้าดวงวิญญาณเหล่านี้อย่างถาวรกองทัพอสูรกายที่แนวชายแดนเมื่อตะวันตกดินบรรยากาศที่บ้านสามหลังจะเปลี่ยนจากสนามรบเป็นป่าช้าผีสิงหมาป่าและสัตว์ป่าในละแวกนั้นพากันส่งเสียงร้องโหยหวนที่ฟังดูผิดธรรมชาติมันไม่ใช่การเห่าแต่เป็นเสียงขู่กระโชกผสมเสียงครางด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีดราวกับพวกมันกำลังเห็นสิ่งที่ตายไปแล้วพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุมทหารยามกะดึกรายงานตรงกันว่าในคืนเดือนมืดพวกเขาเห็นกลุ่มก้อนสีดำเคลื่อนที่อยู่ในดงปูนขาวที่เหม็นเน่าเฉาเหล่านั้นไม่ได้เดินเหมือนคนแต่เคลื่อนที่ด้วยอาการกระตุกบิดเบี้ยว
บางร่างคลานด้วยมือเปล่าเพราะช่วงล่างขาดหายไปมีรายงานลับระบุว่าทหารนายหนึ่งส่องกล้องอินฟราเรดเข้าไปแล้วพบกับภาพที่ทำให้เขาถึงกับอาเจียนออกมาทันทีเขาเห็นร่างในชุดลายพรางเปื้อนโคลนตมยืนเกาะรัดลวดหนามพยายามจะข้ามกลับไปยังฝั่งกัมพูชาแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือใบหน้าของพวกเขามันไม่ใช่ใบหน้าเละๆของศพสงครามทั่วไปแต่มันคือความว่างเปล่าที่เรียบเนียนบริเวณที่ควรจะเป็นตาจมูกปากกลับกลายเป็นเนื้อเยื่อพังผืดสีซีดเรียบสนิทเหมือนหุ่นขี้ผึ้งที่ยังปั้นไม่เสร็จนี่คือผลกรรมของการถูกรัดลบตัวตนเมื่อไม่มีชื่อก็ไม่มีหน้าเมื่อไม่มีสถานะก็ไม่มีปากไว้ร้องขอความยุติธรรมพวกเขากลายเป็นอสูรกายไร้หน้าที่ทำได้เพียงเสียงร้องอู้อี้ในลำคอที่ฟังไม่ได้สับจุ้ยพองเคิมเคลียนนะเคลียนอาหารนะจุ้ยพองและทุกครั้งที่ร่างไร้หน้าเหล่านั้นพยายามยื่นมือข้ามเส้นแบ่งเขตแดนจะเกิดประกายไฟสีเขียวคล้ำและเสียงดังฉ่าเหมือนเนื้อสดโยนลงบนกระทะร้อนๆกลิ่นไหม้ของวิญญาณที่ถูกแผ่นดินเกิดปฏิเสธจะโชยคลุ้งตอกย้ำว่าพวกเขาถูกขังไว้อย่างสมบูรณ์ห้องเย็นสยองขวัญที่โรงพยาบาลแห่งนี้ความสยองไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวหน้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ห้องเก็บศพนิรนามกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามหลังเที่ยงคืนชิ้นส่วนอวัยวะที่ขาดวินซึ่งทหารไทยเก็บรวบรวมมาใส่ถุงดำและแช่แข็งไว้เริ่มแสดงอาการต่อต้านเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตคนหนึ่งลาออกทันทีหลังจากเข้าเวรดึกเพียงคืนเดียวเขาเล่าด้วยอาการสั่นเทาว่าได้ยินเสียงกุกกักดังมาจากในตู้แช่ศพหมายเลข13 14และ15เสียงนั้นเหมือนก้อนเนื้อเปียกๆกำลังกลิ้งไปมากระแทกผนังสแตนเลสจากด้านในเสียงเหมือนเล็บมือที่เหลือเพียงกระดูกพยายามขูดขอบตู้แช่เพื่อหาทางออกและที่สยองที่สุดคือเสียงกระซิบที่ลอดผ่านซีลยางของประตูตู้เย็นออกมามันเป็นเสียงที่เปียกชื้นเหมือนคนที่มีเลือดเต็มปากพยายามพูดว่าจะขย่มตู้เอาคูกลับไปเมื่อเปิดตู้ออกมาดูสภาพภายในกลับปกติแต่ถุงใส่ชิ้นส่วนศพมักจะเปลี่ยนตำแหน่งและมีรอยเลือดสดๆซึมออกมานองพื้นตู้ทั้งที่ศพควรจะแข็งตัวไปนานแล้วราวกับว่าความแค้นทำให้เลือดในกายของพวกเขายังคงสูบฉีดอยู่บ่วงกรรมที่รัฐสร้างเรื่องเล่าผีทหารเขมรยุคใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องของวิญญาณที่ต้องการส่วนบุญแต่มันคือโศกนาฏกรรมของเปรตสงครามที่ถูกสร้างขึ้นโดยนโยบายรัฐตราบใดที่คำสั่งไม่มีศพไม่มีปัญหายังคงถูกบังคับใช้วิญญาณเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับขยะมีพิษที่ถูกทิ้งข้ามพรมแดนพวกเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดแต่กำลังสั่งสมความอาฆาตแค้นอยู่ในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านของพวกเขาและในคืนที่ลมสงบหากใครกล้าพอที่จะไปยืนที่แนวชายแดนบ้านสามหลังคุณอาจจะไม่ได้ยินแค่เสียงหมาหอนแต่คุณจะได้ยินเสียงรองเท้าคอมแบทที่เปียกชุ่มไปด้วยเลือดเดินย่ำวนเวียนไปมาไม่รู้จบพร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบว่าถ้ากูไม่ใช่ทหารแล้วไอ้เศษเนื้อที่เน่าอยู่นี่มันคือตัวอะไรวิญญาณที่ถูกเนรเทศอาถรรพ์ศพไร้ญาติแห่งภูมะเขือพิกัดชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณใกล้ภูมะเขือและเขาพระวิหารในวันที่เสียงปืนสงบลงสิ่งที่เข้ามายึดครองพื้นที่แทนไม่ใช่ความสันติแต่เป็นความตายที่ถูกปฏิเสธบนท้องฟ้าเหนือป่าดิบชื้นอีกาฝูงมหึมาบินวนเวียนประหนึ่งเมฆดำพยาบาทพวกมันไม่ได้มารอเหยื่อแต่มันกำลังรุมถึงร่างของทหารกัมพูชาหลายสิบนายที่นอนเน่าเปื่อยผุพองอยู่ตามซอกหินและพงหญ้า
ร่างเหล่านั้นถูกทิ้งไว้ตามนโยบายไม่มีศพไม่มีปัญหาเมื่อรัฐปฏิเสธการมีอยู่ของพวกเขาดวงวิญญาณจึงถูกจองจำอยู่ในนรกบนดินที่ไม่มีทางออกพี่ศักดิ์นามสมมุติทหารพรานกองร้อยส่งเสบียงกรมทหารพรานที่ 23เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขณะวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณนิรนามที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอกันทรลักษณ์ทุกครั้งที่ผมขับรถขึ้นไปส่งเสบียงที่แนวหน้าใกล้ภูมะเขือกลิ่นแรกที่ปะทะหน้าไม่ใช่กลิ่นป่าแต่มันคือกลิ่นศพที่เน่าจนหวานเลี่ยนคอมันเหม็นรุนแรงจนข้าวปลาในห่อเสบียงแทบจะกลายเป็นขยะกลิ่นมันคละคลุ้งไปทั่วป่าเหมือนมีใครเอาเนื้อเน่าๆเป็นตันๆมาหมักไว้พี่ศักดิ์เล่าว่าทหารแนวหน้าเขารู้กันดีคืนไหนที่ลมพัดมาจากฝั่งกัมพูชากลิ่นน้ำเหลืองและกลิ่นปูนขาวจะเข้มข้นจนคนเป็นแทบจะขาดใจตายตามคนตายไปด้วยเมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้าภูมะเขือจะกลายเป็นสุสานไร้หลุมเสียงหมาในหมู่บ้านและหมาป่าจะหอนรับกันเกลียวตลอดแนวรบเสียงของพวกมันโหยหวนราวกับเห็นพญามัจจุราชเดินตรวจแถวทหารพรานที่เข้าเวรยามเล่าว่าเขาเคยเห็นทหารเงานับ10 นายเดินเกาะกลุ่มกันออกมาจากดงที่โรยปูนขาวร่างของพวกเขาเละเทะจนจำเขาเดิมไม่ได้บางร่างลำตัวหายไปครึ่งหนึ่งแต่ยังพยายามคลานไปตามพื้นดินที่ชุ่มไปด้วยน้ำเหลืองที่น่าสยองที่สุดคือพวกเขาทุกคนไม่มีหน้าบริเวณใบหน้าเป็นเพียงเนื้อพังผืดสีขาวซีดที่เกิดจากปูนขาวกัดกินจนจำรูปร่างไม่ได้พวกเขาพยายามเดินข้ามพรมแดนกลับบ้านแต่พอถึงเส้นเขตแดนร่างเหล่านั้นจะถูกผลักจนล้มคว่ำพร้อมเสียงกรีดร้องภาษาเขมรที่บาดลึกเข้าไปในจิตวิญญาณองเกียองเกียหิวหิวในขณะที่คนไทยบางคนเข้าไปแสดงความเห็นใจในTikTokของชาวกัมพูชาที่ประกาศตามหาลูกหลานที่หายไปความสยองขวัญก็เกิดขึ้นจริงในหน้าจอมีคลิปหนึ่งที่หญิงชาวกัมพูชากำลังไลฟ์สดร้องไห้ตามหาลูกชายจู่ๆฉากหลังที่เป็นความมืดในกระท่อมของเธอก็มีใบหน้าของทหารคนหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาใบหน้านั้นเน่าเฟะตาข้างหนึ่งลุดออกมานอกเบ้าเขาก้มลงกระซิบข้างหูแม่ของเขาผ่านหน้าจอไลฟ์สดว่าแม่หนูไม่ได้หายไปไหนหนูเน่าอยู่ที่ภูมะเขียเขาไม่ให้หนูกลับบ้านเขาบอกว่าหนูไม่ใช่คนทันใดนั้นโทรศัพท์ของคนที่ดูไลฟ์อยู่ทั่วโลกก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าออกมาจากลำโพงเป็นกลิ่นเดียวกับที่พี่ศักดิ์ได้รับที่ภูมะเขือทหารพรานไทยพยายามทำดีที่สุดด้วยการวางดอกไม้และโรยปูนขาวเพื่อดับกลิ่นและกันโรคระบาดแต่ความเฮี้ยนก็ทวีอหูรเพราะวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้ต้องการดอกไม้พวกเขาต้องการตัวตนคืนหนึ่งพี่ศักดิ์เห็นทหารกัมพูชานายหนึ่งมายืนข้างรถส่งเสบียงร่างของเขาสั่นทิมมือที่เหลือเพียงกระดูกพยายามหยิบห่อข้าวที่พี่ศักดิ์เตรียมไว้แต่พอมือสัมผัสข้าวนั้นก็กลายเป็นหนอนยุ่ยเยี้ยทันทีวิญญาณนายนั้นเงยหน้าที่ไร้ลูกตาขึ้นมาแล้วถามพี่ศักดิ์ด้วยเสียงที่เหมือนคนสำลักน้ำเหลืองว่าพวกเราตายที่นี่แต่ทำไมชื่อของพวกเราหายไปจากแผ่นดินแม่เราคือใครทุกวันนี้หากคุณขับรถผ่านอำเภอกันทรลักษณ์มุ่งหน้าสู่เขาพระวิหารในคืนที่เดือนดับอย่าแปลกใจถ้าคุณจะได้ยินเสียงฝีเท้าคอมแบทนับร้อยคู่ย่ำอยู่บนถนนและถ้าคุณได้กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนหายใจไม่ออกก็จงรู้ไว้ว่านั่นคือกลิ่นของกองทัพที่ถูกลืมพวกเขายังอยู่ที่นั่นยืนรอคอยอยู่ที่ภูมะเขือรอวันที่ใครสักคนจะเรียกชื่อพวกเขาเพื่อให้ดวงวิญญาณที่ถูกเนรเทศได้กลับบ้านเสียทีไม่มีศพไม่มีปัญหาแต่ความแค้นที่ไม่มีวันดับคือนรกที่แท้จริงอาถรรพ์วิญญาณถูกทอดทิ้งที่ช่องถ่านม้าในป่าลึกรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาที่ซึ่งเสียงปืนเพิ่งจะสงบลงความหนาวเย็นของอากาศธันวาคมไม่ได้น่ากลัวเท่ากับความเงียบแต่ในความเงียบนั้นมีบางอย่างกำลังเน่าเปื่อยร่างของทหารเลวคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ในเลนตม
ชุดลายพรางที่เคยทรนงบัดนี้ชุ่มไปด้วยน้ำเหลืองและคราบดินร่างกายที่เคยแข็งแกร่งกลับพองอืดจนปริแตกแมลงวันนับพันตอมหึ่งประหนึ่งดนตรีงานศพเพียงหนึ่งเดียวที่เขาได้รับหนอนนับหมื่นช้อนชัยเข้าตามเบ้าตาและปากที่อ้าค้างราวกับจะกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้ายนี่คือชะตากรรมของเบี้ยในกระดานสงครามตายอย่างอนาถถูกทิ้งอย่างโดดเดี่ยวไร้การเหลียวแลร่างของเขากลายเป็นเพียงปุ๋ยให้ผืนป่าและกลายเป็นสิ่งไม่มีตัวตนในสายตาของกองทัพตนเองอีกหลายคนตายมีเพียงหนอนที่รุมถึงความเหลื่อมล้ำไม่ได้จบแค่โลกคนเป็นแต่มันตามไปหลอกหลอนถึงโลกคนตายเมื่อคนตายไม่ถูกฝังและวิญญาณไม่ถูกเชิญกลับบ้านพวกเขาจึงกลายเป็นสัมภเวสีหลงทางชาวบ้านแถวช่องทานม้าจังหวัดอุบลราชธานีต่างต้องนอนข่มตาด้วยความผวาหลังจากที่ฝั่งไทยยึดพื้นที่คืนมาได้เสียงที่ตามมาไม่ใช่เสียงฉลองชัยชนะแต่เป็นเสียงหมาหอนเกรี่ยวตลอดทั้งคืนมันไม่ได้หอนแค่ตัวสองตัวแต่มันหอนรับกันทั้งป่าชาวบ้านคนหนึ่งเล่าด้วยใบหน้าซีดเผือดในความมืดริมชายป่ามีคนเห็นเงาดำนับ10เดินวนเวียนอยู่ตามแนวลวดหนามร่างเหล่านั้นอยู่ในชุดทหารที่ขาดวิ่นเดินขากระเพลกบางร่างประคองศีรษะที่เกือบหลุดจากบ่าพยายามจะเดินข้ามพรมแดนกลับไปหาครอบครัวแต่พวกเขากลับไปไม่ได้เพราะในทางราชการพวกเขาไม่มีชื่อว่าตายเมื่อไม่มีการเรียกวิญญาณกลับมาตุภูมิดวงวิญญาณเหล่านั้นจึงถูกจองจำให้เป็นผีหลงทิศเฝ้าวนเวียนถามหาทางกลับบ้านที่ถูกปิดตายด้วยคำสั่งของผู้บังคับบัญชามีคลิปวิดีโอจากชาวบ้านที่พยายามถ่ายเสียงหมาหอนแต่สิ่งที่ติดมากลับน่าขนลุกกว่านั้นหากตั้งใจฟังดีๆท่ามกลางเสียงหอนจะมีเสียงสอดแทรกคล้ายคนสำลักเลือดจุ้ยพองคืมเคลียนนะเคลียนอาหารนะจุ้ยพองทหารไทยที่เข้าเวรยามเล่าว่าบางครั้งกลางดึกจะมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาปะทะจมูกอย่างรุนแรงทั้งที่ไม่มีซากสัตว์อยู่แถวนั้นและหากใครตาดีส่องไฟเข้าไปในป่าคุณอาจจะเห็นดวงตาสีแดงก่ำนับ10คู่จ้องมองมาด้วยความอาฆาตแขนที่ถูกใช้เป็นโล่มนุษย์และแขนที่แม้แต่ศพก็ยังถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยเหมือนขยะริมทางสงครามอาจจบลงที่ตัวเลขและสนธิสัญญาแต่สำหรับวิญญาณทหารเขมรที่ภูมะเขือและช่องทานม้ามันคือจุดเริ่มต้นของการจองเวรในวันที่ผู้ใหญ่เสวยสุขบนกองเงินกองทองจากการสูญเสียวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งเหล่านี้ยังคงยืนอยู่ใต้เงาไม้รอคอยวันที่ใครสักคนจะจดจำชื่อของพวกเขาหรือรอวันที่ความแค้นจะสุกงอมจนพวกเขาไม่ต้องเดินกลับบ้านเพียงลำพังอีกต่อไปคืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงหมาหอนใกล้ชายแดนอย่าขานรับเพราะนั่นอาจไม่ใช่เสียงหมาแต่มันคือเสียงเรียกจากทหารที่โลกแกล้งลืมว่าเขาตายแล้วขยมจองเติบแต่วิงนะฝนเหล็กมรณะและวิญญาณที่ถูกลบชื่อมันไม่ใช่แค่สงครามแต่มันคือนรกที่หล่นลงมาจากฟ้าเมื่อ F-16 พ่นฝนเหล็กใส่ป่าชายแดนภายในไม่กี่วินาทีเสียงปืนก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงเงียบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดหลังสิ้นเสียงระเบิดภูมะเขือและแนวชายแดนไม่ได้เป็นป่าอีกต่อไปแต่มันคือโรงเชือดมนุษย์ร่างทหารกัมพูชานับร้อยถูกพลังทำลายล้างของระเบิดแรงสูงฉีกกระจาดจนขาดกระจุยบางนายร่างหายไปครึ่งตัวบางนายเหลือเพียงมือที่ยังกำปืนไว้แน่นชิ้นส่วนมนุษย์กระจัดกระจายเกลื่อนพงหญ้าราวกับเศษขยะที่ไร้ค่ากลิ่นเนื้อไหม้ผสมกับกลิ่นสาบเลือดคละคลุ้งไปทั่วป่าแต่ความตายกลับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองเพราะเมื่อร่างแหลกเหลววิญญาณก็ถูกกักขัง
วิญญาณที่ถูกแผ่นดินแม่ปฏิเสธทำไมพวกเขาถึงกลับบ้านไม่ได้คำตอบนั้นโหดร้ายยิ่งกว่ากระสุนปืนเพราะในขณะที่ร่างเน่าเปื่อยอยู่บนผืนดินไทยทางกัมพูชากลับปิดตายสถานะของพวกเขานโยบายไม่มีศพไม่มีปัญหาถูกนำมาใช้ชื่อของทหารเหล่านี้ไม่ถูกแขวนว่าตายในการปฏิบัติหน้าที่แต่ถูกตีตราว่าสูญหายหรือไม่มีตัวตนเมื่อรัฐไม่ยอมรับว่าตายประตูนรกของแผ่นดินเกิดจึงไม่เปิดรับวิญญาณที่ร่างขาดกระจุยเหล่านั้นพยายามจะประกอบชิ้นส่วนตัวเองแล้วเดินข้ามพรมแดนกลับไปหาแม่กลับไปหาเมียแต่ทุกครั้งที่สัมผัสเส้นเขตแดนร่างของวิญญาณจะถูกกระแทกจนแหลกสลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะแผ่นดินแม่จำชื่อพวกเขาไม่ได้อีกต่อไปอาถรรพ์กองทัพสัมภเวสีทหารไทยที่ลาดตระเวนแนวหน้าเล่าว่าคืนไหนที่ลมแรงจะเห็นทหารเขมรในสภาพร่างขาดครึ่งคลานยั้วเยี้ยอยู่บนพื้นดินที่โรยปูนขาวพวกเขาไม่ได้มาเพื่อรบแต่มาเพื่อตามหาชิ้นส่วนที่หายไปบางคนอุ้มลำไส้ตัวเองไว้ในมือบางคนเดินถือศีรษะที่ผิดรูปพยายามยื่นมาให้ทหารไทยพร้อมเสียงครางที่ฟังแล้วเสียดแทงถึงกระดูกชาวบ้านใกล้ช่องทานม้าบอกว่าหมาที่นี่หอนจนคอเป็นเลือดเพราะพวกมันเห็นกองทัพคนตายยืนเข้าแถวรอรับคำสั่งอยู่ที่แนวชายแดนเป็นกองทัพที่ไม่มีวันได้รับอนุญาตให้ไปผุดไปเกิดตราบใดที่ชื่อของเขายังไม่ถูกบันทึกว่าตายจวยพองขยมชื่อจับครั้งนะ F16 อาจพรากชีวิตพวกเขาไปในพริบตาแต่ความอำมหิตทางการเมืองพรากวิญญาณพวกเขาไปตลอดกาลคืนนี้ถ้าคุณอยู่ใกล้ชายแดนแล้วได้ยินเสียงเดินย่ำใบไม้แห้งลอยมาตามลมจงรู้ไว้ว่ากองทัพที่ถูกลบชื่อกำลังเดินมาถามคุณว่าฉันตายหรือยัง Hakim Slap Hayrino, Drinking Pong. คำสาปแผ่นดินปฏิเสธฝูงมัจจุราชสีดำที่ภูมะเขือเมื่อท้องฟ้าเหนือภูมะเขือเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นไม่ใช่ลางบอกเหตุธรรมดาแต่มันคือการปรากฏตัวของพญามัจจุราชในคราบของฝูงนกกินศพที่มารอรับดวงวิญญาณทหารที่ถูกทอดทิ้งหลังสิ้นเสียงระเบิดจากฝูงบิน F16 ร่างของทหารกัมพูชานับร้อยนอนเกลื่อนพรมแดนในสภาพที่ไม่สมบูรณ์แรงระเบิดฉีกกระชากแขนขาจนแยกไปคนละทิศละทางกลิ่นคาวเลือดสดๆดึงดูดฝูงอีกาและนกแร้งให้ลงมาจิกถึงเนื้อหนังที่ยังอุ่นๆพวกมันไม่ใช่แค่นกแต่คือผู้เก็บกวาดวิญญาณที่ไม่มีทางกลับบ้านเพราะแผ่นดินแม่แกล้งลืมชื่อพวกเขาไปจากบัญชีคนตายวิญญาณที่ถูกเนรเทศความตายที่ถูกปฏิเสธเมื่อรัฐบาลกัมพูชาไม่ยอมรับศพไม่แขวนชื่อว่าตายในหน้าที่เพื่อประหยัดเงินชดเชยวิญญาณเหล่านี้จึงกลายเป็นสัมภเวสีที่ไร้ที่ไปพวกเขายืนดูนกแร้งจิกกินดวงตาและลำไส้ของตัวเองด้วยความโศกเศร้าทุกครั้งที่นกแร้งกลืนเนื้อเข้าไปวิญญาณจะรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกฉีกถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกเขาพยายามจะข้ามพรมแดนกลับไปแต่กำแพงมนตราแห่งคำสั่งการเมืองกลับกั้นขวางไว้แต่แล้วเรื่องที่ทำให้ขนลุกทั้งกัมพูชาก็เกิดขึ้นในงานศพสมเกียรติของนายทหารยศสูงรายหนึ่งจู่ๆท้องฟ้าเหนือพิธีก็มืดดับฝูงอีกาและนกแร้งกลุ่มเดียวกับที่จิกกินศพทหารเลวที่ชายแดนบินถล่มลงมากลางงานศพพวกมันไม่ได้มาเพื่ออาลัยแต่พวกมันหอบเอากลิ่นเน่าและความแค้นของทหารที่ถูกทิ้งมาโปรยใส่คนในงานอีกาพากันจิกถึงหุ่นจำลองและข้าวของในพิธีราวกับจะประจานว่าคนตายที่ชายแดนไม่มีใครเหลียวแลแต่คนตายในห้องแอร์กลับเสวยสุขลางร้ายได้เริ่มขึ้นแล้วฝูงมัจจุราชสีดำกำลังนำความแค้นกลับไปสู่คนที่สั่งให้พวกเขาลืมชื่อเพื่อนทหารคืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงอีการ้อมผิดเวลาหรือเห็นนกแร้งมาเกาะที่หลังคาบ้านจงระวังให้ดีเพราะมันอาจจะพาทหารที่ถูกลืมกลับมาทวงสิทธิ์ของเขาถึงที่นอนHakim Slap Hayrino, Drinking Pong.
มัจจุราชพลางตัววิญญาณที่กลัวคนเป็นในโลกแห่งความตายสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ยมบาลในนิทานแต่มันคือการตายโดยไม่รู้ตัวท่ามกลางสมรภูมิภูมะเขือและช่องฐานม้าทหารกัมพูชาหลายนายถูกปลิดชีพลงในพริบตาด้วยคมกระสุนและระเบิดแรงสูงร่างของเขาแหลกสลายก่อนที่สมองจะทันสั่งการว่าเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นเพราะเมื่อไม่มีใครมาอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านพวกเขาจึงถูกจองจำให้ติดอยู่ในรอยต่อของสองโลกที่เหม็นคลุ้งไปด้วยกลิ่นปูนขาวและน้ำเหลืองตามหลักความเชื่อโบราณหากตายผิดธรรมชาติและไม่ได้ทำพิธีทางศาสนาดวงวิญญาณจะยังคงติดอยู่ณจุดที่เสียชีวิตทหารเขมรเหล่านี้ยังคงถือปืนที่ไม่มีลูกเดินตระเวนยามในหน้าที่ที่ไม่มีใครสั่งพวกเขาเดินย่ำใบไม้แห้งสลับกับกองกระดูกของตัวเองพยายามจะเรียกเพื่อนทหารที่รอดชีวิตแต่ไม่มีใครตอบกลับมาความจริงที่โหดร้ายคือแผ่นดินแม่ปฏิเสธชื่อของพวกเขาชื่อที่ควรจะอยู่บนป้ายหลุมศพกลับถูกลบหายไปจากบัญชีของกองทัพเพื่อประหยัดเงินชดเชยพวกเขาจึงกลายเป็นเปรตทหารที่หิวโหยและสับสนที่สุดในโลกวิญญาณแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้วิญญาณทหารเขมรเหล่านี้ขยาดกลัวจนสั่นสะท้านนั่นคือทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวหน้าในโลกของวิญญาณภาพจำสุดท้ายก่อนที่แสงสว่างจะดับวูบคือภาพทหารไทยที่บุกตะลุยเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือสำหรับพวกเขาทหารไทยไม่ได้ดูเหมือนมนุษย์แต่ดูเหมือนพญามัจจุราชที่มาในชุดลายพลางเปื้อนโคลนความตายที่ทหารไทยมอบให้มันรวดเร็วและรุนแรงจนจิตสุดท้ายของทหารเขมรบันทึกไว้ด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุดในสายตาของคนตายทหารไทยที่เดินลาดตระเวนอยู่ตอนนี้มีรัศมีแห่งอำนาจที่มองไม่เห็นปกคลุมอยู่ราวกับเป็นยมทูตที่พร้อมจะส่งวิญญาณพวกเขาไปสู่ขุมนรกที่ลึกกว่าเดิมทหารแนวหน้าเล่าว่าเวลาเดินลาดตระเวนกลางดึกมักจะเห็นเงาทหารเขมรสภาพร่างกายแหลกเหลวยืนจ้องมองมาจากความมืดแต่พอทหารไทยสาดไฟฉายไปหรือแค่ตะโกนถามเงาเหล่านั้นจะพากันพุ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็วไม่ใช่เพราะเขาจะมาหลอกคนไทยแต่เพราะเขาสยดสยองต่อผู้ที่ปลิดชีพเขาบางครั้งจะได้ยินเสียงกระซิบอ้อนวอนภาษาเขมรแว่วมากับลมว่าสมโตษสมโตษพวกเขาเกรงกลัวอำนาจของคนที่ส่งคนอื่นไปสู่ความตายสามารถข่มขวัญได้แม้กระทั่งในโลกวิญญาณเหล่านั้นจึงทำได้เพียงแอบซ่อนอยู่หลังต้นไม้คอยเก็บเศษข้าวที่ทหารไทยทิ้งไว้กินเพื่อประทังความหิวโหยในฐานะสัมภเวสีนิรนามนี่คือโศกนาฏกรรมของสงครามยุคใหม่เมื่อความตายถูกคำนวณเป็นงบประมาณและวิญญาณถูกเนรเทศจากมาตุภูมิศพทหารเขมรที่เน่าเปื่อยอยู่ตามภูมะเขือและช่องถ่านม้ายังคงเฝ้ารอไม่ใช่รอชัยชนะแต่รอการให้อภัยจากมัจจุราชที่ส่งเขามายังโลกนี้และรอวันที่ความจริงจะถูกเปิดเผยเพื่อให้พวกเขาได้กลับบ้านจริงๆเสียทีแล้วคุณล่ะครับเชื่อไหมว่าอำนาจของคนที่ส่งคนอื่นไปสู่ความตายสามารถข่มขวัญได้แม้กระทั่งในโลกวิญญาณคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นหรือใครที่มีประสบการณ์เรื่องลี้ลับตามแนวชายแดนมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ต้องเดินทางผ่านเส้นทางป่าเขาชายแดนถ้าได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนมีอะไรตายอยู่ข้างทางแล้วเห็นเงาคนใส่ชุดลายพลางแอบดูคุณอยู่ไม่ต้องหันไปมองนะครับเพราะนั่นอาจจะเป็นวิญญาณที่กำลังหาทางกลับบ้านที่เขาถูกสั่งให้ลืมนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวของดวงวิญญาณที่ถูกเนรเทศทหารที่สละชีพในสนามรบ
แต่กลับถูกลบชื่อทิ้งในโลกของความเป็นจริงเพียงเพราะตัวเลขงบประมาณและภาพลักษณ์ทางการเมืองคำถามที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องของผีสางแต่มันคือคำถามที่ว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์หายไปไหนเมื่อความตายของคนที่เสียสละชีวิตกลายเป็นสิ่งที่รัฐพยายามจะปฏิเสธว่าไม่มีอยู่จริงกลิ่นปูนขาวที่ชายแดนอาจจะจางหายไปตามกาลเวลาแต่รอยแผลในใจของครอบครัวที่ยังรอคอยร่างของลูกหลานกลับบ้านมันไม่มีวันเยียวยาได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายไม่มีศพไม่มีปัญหานี้คุณเชื่อไหมว่าวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่ชายแดนจริงๆหรือใครที่อยู่ในพื้นที่แถวเขากันทรลักษณ์ภูมะเขือหรือช่องทานม้าเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือได้ยินเสียงหมาหอนอย่างที่ชาวบ้านเล่ากันบ้างไหมครับคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้านล่างนี้ได้เลยครับผมรออ่านเรื่องราวและมุมมองของทุกคนอยู่เพราะทุกความเห็นของคุณคือการย้ำเตือนว่าเราจะไม่ยอมให้ดวงวิญญาณเหล่านี้ถูกลืมเลือนไปง่ายๆหากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าที่แฝงไปด้วยความจริงและแง่คิดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางสู่เรื่องลี้ลับในครั้งต่อไปสำหรับคืนนี้หากคุณได้ยินเสียงฝีเท้าคอมแบทเดินวนเวียนอยู่ที่หน้าบ้านหรือได้กลิ่นปูนขาวโชยมาตามลมอย่าเพิ่งขานรับนะครับเพราะบางทีเขาอาจจะแค่มาขอให้คุณช่วยจำชื่อของเขาไว้บ้างก็เป็นได้ขอให้ทุกท่านถ้ารับฟังตอนกลางคืนจงหลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์ครับ